านบอลช่อง3หรืองานแฟนมีตหลิงออมกันแน่คือพูดเลยนะคำว่าอลังการอย่างน้อยไปต้องใช้คำว่าโคตรอลังการแบบสะเทือน3โลกเสียงกรี๊ดไม่ใช่แค่ดังแต่คือคลื่นเสียงแห่งความรักที่กระแทกเข้าอกคนดูแบบขนลุกตั้งแต่ยังไม่เริ่มโชว์บอกเลยว่างานนี้ไม่ใช่แค่สนามกีฬาแต่มันคือสนามพยานรักแฟนคลับหรือที่เราเรียกว่าเจ้าความรักยกกันมาแบบไม่ได้มาเล่นๆนะคะสแตนยักษ์ระดับตึก10ชั้นแบนเนอร์สะบัดแรงยิ่งกว่าพายุเข้าแสงสีเสียงคือระดับคอนเสิร์ตโลกแม้จะเป็นลมเต็ม10ให้1 ล้านไปเลยค่ะแม่พลังดอมม่วงมหาอำนาจใหม่ของโลกใครยังไม่รู้วันนี้รู้ไว้เลยนะคะดอมม่วงไม่ธรรมดาดอมม่วงไม่เคยเบาดอมม่วงรวยและรักจริงเป็นระเบียบนิดนึงมาชูถ่ายรูปกันเลยค่ะด้วยเห็นหมดใช่ปะเป็นระเบียบจัดเต็มทุกจุดรถฟู้ดทรัค37 คันขบวนขันหมากซุ้มงานวัดชิงช้าสวรรค์ลาม3 ภาษาไทยจีนอังกฤษไลฟ์สดระดับโปรทั้งหมดนี้แฟนคลับทำเองหมดค่ะใครจะสู้ด้อมนี้ได้คะนี่มันไม่ใช่แฟนคลับแล้วนะคะลูกนี่มันทีมโปรดักชันระดับโลกและแล้ววินาทีที่ทุกคนรอคอยพี่หลิงน้องออมปรากฏตัวพุ่งเหมือนเปิดแฟลช100 ดวงสวยจนไฟสนามยังต้องรีเสียงร้องนุ่มละมุนทรงพลังดูไปยิ้มไปฟินไปจิกหมอนไปแล้วจังหวะที่แม่ต้องหยุดหายใจคือน้องออมจับซิกแพคพี่หลิงเปิดเสื้อโชว์ต่อหน้านี่มันงานบอลหรืองานลองใจแฟนคลับสายตาน้องเนียนคือแบบเดี๋ยวตะพีคืนนี้ไม่รอดแม่พูดเลยและเจ๊ขอบอกตรงนี้เลยนะคะตาเนี่ยมีสิทธิ์นอนนอกห้อง 99.99% เพราะเล่นใหญ่เกินเบอร์เพราะยั่วเก่งเกินต้านเพราะเปิดก่อนไม่รอใครเจ๊ขอถามคำเดียวนี่คือสัญญาณอะไรจับแบบไม่ได้จับเล่นๆนะคะมันคือการโชว์ความมั่นใจแบบมีนัยยะสายตาน้องคือแบบ
พี่ดูไว้ของจริงมันต้องแบบนี้ยังไม่ทันที่คนดูจะตั้งสติพี่หลิงไม่พูดพร่ำทำเพลงเปิดเสื้อขึ้นมาโชว์ต่อหน้าเลยกรี๊ดสนามแตกไปเลยค่ะแม่นี่มันไม่ใช่การโชว์ธรรมดาแต่นี่คือศึกประชันซิกแพคแห่งปีคนดูอย่างเจ๊คือยืนไม่อยู่นั่งไม่ติดบางคนก็ยกมือถ่ายแต่กล้องสั่นเพราะมือสั่นที่พีคกว่าคือสายตาน้องออมหลังจากพี่หลิงเปิดเสื้อมันไม่ใช่สายตาธรรมดาแต่มันคือพีเล่นกับไฟนะคะเนี่ยเอาไว้สุดใช่ไหมคะคืนนี้เจอกันแน่แม่พูดตรงนี้เลยนะคะถ้าสายตาฆ่าคนได้พี่หลิงคือสลบไปแล้วหนึ่งนี่มันงานบอลช่อง3หรืองานลองใจแฟนคลับทั่วประเทศคือจะให้แฟนคลับนั่งดูเฉยๆได้ยังไงภาพก็ชัดโมเมนต์ก็แรงเคมีคือทะลุจอออกมาแล้วคนดูบางคนคือเอามือทาบอกบางคนเอายาดมขึ้นมาบางคนกรี๊ดจนเสียงหายแม่ข้างๆนี่คือพูดเลยว่าลูกแม่ไม่ไหวแล้วแม่จะเป็นลมพีคไม่หยุดจริงๆเพราะอยู่ดีๆสวรรค์ก็เปิดฟ้าก็แยกและภาพในตำนานก็เกิดขึ้นตรงหน้าหลิงออมณเดชน์ยาย่านี่ไม่ใช่เฟรมธรรมดาคือบอกเลยนะคะแค่2 คนว่าปังแล้วแต่นี่มา4 คนพลังมันคูณร้อยไปเลยฝั่งหนึ่งคือคู่จริงระดับตำนานของช่อง3อีกฝั่งคู่มาแรงที่แฟนคลับเชียร์ทั้งประเทศและมายืนอยู่ในเฟรมเดียวกันรุ่นพี่ส่งต่อบัลลังก์ความหวานรุ่นน้องรับไม้ต่อแบบไม่ตกพื้นนี่คือเฟรมพระราชทานรุ่นพี่ส่งต่อความหวานรุ่นน้องรับไม้ต่อความฟินคู่จริงช่อง3เขาว่าไม่เกินจริงภาพมันออกมายังไงรู้ไหมคะแม่ณเดชน์หล่อออร่าฟาดเหมือนเจ้าชายยาย่าสวยละมุนระดับนางพระยาหลิงเทนิงแต่แอบมีความขี้เล่นส่วนน้องออมสดใสน่ารักแต่แฝงความแซ่บเบาๆคือมันไม่ใช่แค่ยืนรวมกันค่ะมันคือจักรวาลความรัก2 รุ่นชนกันแฟนคลับคือแตกบางคนกรี๊ดจนเสียงแหบบางคนเซฟรูปทันทีบางคนตั้งเป็นวอลเปเปอร์ไปแล้วแม่บางคนคือบอกเลยว่าลูกเฟรมนี้แม่ขอใส่กรอบขึ้นหิงคู่จริงช่อง3เขาว่าไม่เกินจริงเพราะรุ่นพี่พิสูจน์แล้วว่ารักจริงรุ่นน้องพลังมันใช่มันมาเต็มอีกไม่นานหลิงออมจะกลายเป็นอีก1 คู่ที่ยืนอยู่ตรงจุดเดียวกับพี่ๆได้แบบเต็มภาคภูมิเฟรมนี้ไม่ต้องอธิบายเยอะแค่ดูก็รู้แล้วว่าของจริงมันเป็นยังไงแล้วจุดที่ทำให้คนทั้งสนามตายอย่างสงบคือกอดกันกลมกลางสนามมดขึ้นสนามแล้วลูกใครยังบอกว่าไม่ใช่แม่ถามจริงแล้วแบบเนี้ยเรียกว่าอะไรคะพยานก็เต็มสนามหลักฐานก็ชัดทุกมุมช่วงกีฬาแต่หวานกว่าแข่งบอล ลงสนามวิ่งมาเตะจุดโทษเสียงกรี๊ดคือแบบโรนัลโดเมืองไทยมาแล้วจังหวะนี้แม่บอกเลยว่าทั้งสนามแทบหยุดหายใจอยู่ดีๆเสียงพิธีกรก็พุ่งขึ้นมาคนดูเริ่มรู้แล้วว่าอะไรบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นและภาพก็ตัดไปที่พี่หลิงวางบอลลงพื้นถอยหลังไป3 ก้าวคนดูทั้งสนามคือแบบเงียบลุ้นใจเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกมาบางคนพนมมือแล้วนะลูกบางคนหลับตาแล้วลุ้นบางคนพูดว่าเขาเถอะนะขอร้องแล้วพี่หลิงก็วิ่งง้างขาเตะเต็มแรงตุบลูกบอลพุ่งเหมือนติดจรวดเวลาเหมือนหยุดไป1 วิแล้วก็เข้าแล้วก็ก
กรี๊ดสนามแตกเสียงกรี๊ดทะลุเพดานคนดูคือกระโดดกันทั้งสนามแต่พีคยังไม่จบค่ะเพราะทันทีที่บอลเข้าน้องออมวิ่งมาวิ่งแบบไม่คิดชีวิตวิ่งแบบคนของฉันทำได้แล้วก็กระโดดเข้ากอดทันทีแม้จะเป็นลมตรงนี้แหละขอถามดังๆนี่มันฟุตบอลหรือฉากรักโรแมนติกคือมันครบหมดเลยนะคะพระเอกยิงประตูนางเอกวิ่งเข้ากอดคนดูก็ร้องไห้กรี๊ดลั่นมาถึงฝั่งน้องออมบ้างค่ะคุณผู้ชมบอกเลยว่าเจ๊ก็แอบลุ้นนะคะเข้าเถอะนะเข้าเถอะลูกเจ๊เชียร์อยู่ บอกเลยว่าถึงบอลจะไม่เข้าแต่หัวใจคนดูเข้าเต็มคือจังหวะนั้นนะคะ ทุกคนกำลังลุ้นกันสุดชีวิตหลังจากเห็นพี่หลิงยิงเข้าไปแบบพระเอกแล้วสายตาทั้งสนามก็หันมาที่น้องออมทันทีความกดดันมันพุ่งมารวมที่คนเดียวแต่อย่าเพิ่งเสียใจค่ะเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปมันพีคยิ่งกว่ายิงเข้าทันทีที่น้องออมทำหน้าแบบอุ๊ยพลาดไปนิดนึงพี่หลิงเดินเข้ามาพร้อมพลังคนของฉันไม่ว่าอะไรฉันก็ซับพอร์ตแล้วก็มีจังหวะแบบยิ้มให้ปลอบเบาๆอยู่ข้างๆไม่ห่างแม่ขอพูดเลยนะคะยิงไม่เข้าไม่เป็นไรค่ะแต่ได้กำลังใจระดับนี้ใครจะไปแคร์คะลูกแต่สิ่งที่ทำให้เจ๊ทั้งขำทั้งสงสารก็คือพี่แอนค่ะพี่แอนสั่งวิดพื้นแม่คือแบบหาเอาจริงดิแต่น้องออมคืออะไรไม่เถียงไม่ถอยลงไปวิดพื้นเลยจ้าวิดแบบแข็งแรงจริงจังมีความตั้งใจสุดๆและนี่เลยค่ะคือเสน่ห์ของน้องออมถึงจะยิงไม่เข้าแต่ความน่ารักเต็มร้อยความพยายามมาเต็มความเอ็นดูจากคนทั้งสนามมีล้นแม่สรุปให้แบบไม่ต้องคิดเยอะยิงเข้าได้แต้มยิงไม่เข้าได้ใจคนทั้งสนามแต่กรณีน้องออมคือได้ทั้งใจได้ทั้งคนข้างๆงานนี้คือโปรดักชันระดับประเทศพลังแฟนคลับระดับโลกความหวานระดับจักรวาลและที่สำคัญที่สุดพลังความรักของหลิงออมมันไม่ใช่แค่คำว่าแฟนคลับแล้วแต่มันคือครอบครัวพลังใจความผูกพันที่เกินคำว่ารักใครที่ได้อยู่ในสนามเมื่อวานนี้คุณคือพยานรักตัวจริงค่ะและใครที่ดูผ่านจอก็ยังสัมผัสได้ว่าความรักมันล้นออกมานอกจอจริงๆปีนี้ว่าปังแล้วปีหน้าขอใหญ่กว่านี้อีกได้ไหมคะหลิงออมไม่ใช่แค่คู่จินแต่คือปรากฏการณ์ของวงการใครดูคลิปนี้จนจบเจ๊ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงแต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้เจ๊ฝ่ายบันเทิงไว้ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าท้ายคลิปยังมีอะไรน่ารักอีกเพียบอย่าเพิ่งกดออกกันนะ สวัสดีค่ะถ่ายรูปมันเป็นก็ได้ก่อนเดี๋ยวพี่เมย์เล่นเทนนิสเล่นเทนนิสเล่นไทควันโดพี่เมย์เล่นแบบแต่พี่เทนนิสเล่นไทควันโดทูเกเตอร์ค่ะ มาตรงกลางเลยค่ะคุณ เช่นแบบแต่ท ซื้อน้ำให้ ำครับ อ้าวตรงนี้